สมัยก่อนการตั้งเมืองยโสธรแผ่นดินแห่งลุ่มน้ำโบราณแผ่นดินลุ่มน้ำที่ก่อกำเนิดชีวิตก่อนที่ชื่อยโสธรจะปรากฏบนแผนที่ประวัติศาสตร์ของแผ่นดินนี้ผูกพันกับสายน้ำโดยเฉพาะแม่น้ำชีและลำน้ำสาขาดินแดนแห่งนี้เป็นที่ราบสูงโคราชที่มีน้ำท่วมหลากตามฤดูกาลเหมาะแก่การเพาะปลูกจับปลาและสร้างชุมชนหลักฐานโบราณคดีบอกเราว่าผู้คนตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นี่มาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์หลายพันปีมีร่องรอยของเครื่องมือหินภาชนะดินเผาลายเชือกทาบและเศษภาชนะดินเผาสีแดงที่สื่อถึงวัฒนธรรมร่วมกับบ้านเชียงอารยธรรมทวาราวดีและลพบุรีในลุ่มน้ำชีเมื่อเข้าสู่ยุคประวัติศาสตร์ราวพุทธศตวรรษที่ 12-16 พื้นที่ยโสธรกลายเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายการค้าและศาสนาพบโบราณวัตถุแบบทวารวดีเช่นธรรมจักรหินเศษใบเสมาหินทรายและพระพิมพ์ดินเผาในพื้นที่บ้านตาดทองและโนนเมืองน้อยต่อมามีอิทธิพลของอาณาจักรเขมรลพบุรีแทรกซึมเข้ามาเห็นได้จากการพบปรางอิฐขนาดเล็กศิลปกรรมลวดลายเขมรและร่องรอยของการขุดสระน้ำรูปสี่เหลี่ยมตามแบบวิศวกรรมเมืองพระนครเมืองโบราณที่ซ่อนอยู่ใต้ดินนักโบราณคดีพบแนวคูน้ำคันดินและร่องรอยเมืองเก่าเช่นที่บ้านโนนเมืองน้อยและบ้านกุดเชียงหมีลักษณะเป็นเมืองรูปวงกลมมีคูน้ำล้อมรอบสันนิษฐานว่าเป็นชุมชนขนาดใหญ่ในสมัยทวาราวดีเครื่องมือเหล็กและเศษภาชนะที่พบบอกว่าผู้คนที่นี่ไม่เพียงแต่ทำนาแต่ยังทำงานช่างโลหะและแลกเปลี่ยนสินค้ากับเมืองรอบนอกเส้นทางการค้าและสัตว์ศักดิ์สิทธิ์มีหลักฐานว่าดินแดนนี้อยู่บนเส้นทางค้าข้ามภูมิภาคระหว่างลุ่มน้ำโขงกับที่ราบสูงโคราชอาจมีการแลกเปลี่ยนเกลือจากบ่อเกลือธรรมชาติที่พบในหลายพื้นที่ของยโสธรมีตำนานเล่าถึงช้างศักดิ์สิทธิ์ที่นำทางผู้คนมาตั้งถิ่นฐานในดินแดนนี้ทำให้หลายหมู่บ้านมีชื่อเกี่ยวข้องกับช้างและยังเหลือร่องรอยความเชื่อในศาลปู่ตาดินแดนแห่งความเชื่อและพิธีกรรมก่อนที่จะมีพระธาตุยโสธรหรือวัดใหญ่ในยุคหลังชุมชนโบราณที่นี่มีความเชื่อเกี่ยวกับผีฟ้าผีแถนซึ่งเชื่อว่าควบคุมฝนและความอุดมสมบูรณ์หลายประเพณีปัจจุบันเช่นบุญบั้งไฟอาจมีรากมาจากพิธีบูชาแถนในสมัยดึกดำบรรพ์ความเชื่อนี้ทำให้พื้นที่ยโสธรถูกมองว่าเป็นดินแดนแห่งการขอฝนตั้งแต่ยังไม่เป็นเมืองกำเนิดเมืองยโสธรรากฐานใหม่แห่งลุ่มน้ำทุ่งกุลาร้องไห้สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงกลางพุทธศตวรรษที่ 23-24 แผ่นดินลุ่มน้ำชีและมูลกำลังอยู่ท่ามกลางความผันผวนของอำนาจบ้านเมืองเล็กใหญ่จำนวนมากยังคงพึ่งพาธรรมชาติและการรวมกลุ่มตามเครือญาติแต่คลื่นลมแห่งประวัติศาสตร์กำลังนำพาให้ดินแดนแห่งนี้ก้าวเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สู่ยุคการตั้งเมืองถาวรที่จะหล่อหลอมเป็นยโสธรในเวลาต่อมาการย้ายถิ่นและก่อตั้งชุมชนแรกตำนานเล่าว่าพระวอพระตาผู้นำจากเมืองเวียงจันทร์ได้พาผู้คนจำนวนมากอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานบริเวณลุ่มน้ำชีเนื่องจากบ้านเมืองเดิมเผชิญภัยสงครามและความแห้งแล้งชาวบ้านจึงเลือกพื้นที่ที่มีแม่น้ำไหลผ่านดินอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูกโดยชุมชนแรกนั้นตั้งอยู่ในเขตบ้านสิงห์ท่าการรวมตัวและการจัดระเบียบสังคมจากชุมชนเล็กๆเกิดการรวมตัวเป็นหมู่บ้านใหญ่โดยมีระบบผู้นำตามจารีตเจ้าเมืองเป็นผู้ดูแลขุนนางเป็นผู้ช่วยควบคู่กับวัดซึ่งเป็นศูนย์กลางจิตใจและการเรียนรู้วิถีชีวิตหมุนรอบการทำนาการค้าขายและพิธีกรรมบูชาผีฟ้าผีแถนการได้รับการยกฐานะเป็นเมืองในสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีปลายพศ 2310 ชุมชนบ้านสิงห์ท่าได้รับโปรดเกล้าให้ตั้งขึ้นเป็นเมืองโดยใช้ชื่อว่าเมืองยศสุนทรซึ่งต่อมาจึงเพี้ยนเป็นยโสธรเพื่อเป็นศูนย์กลางควบคุมหัวเมืองลาวทางฝั่งตะวันออกและเป็นกันชนระหว่างสยามกับอาณาจักรหลานช้าง
ความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์เมืองยโสธรตั้งอยู่ในตำแหน่งสำคัญเชื่อมเส้นทางการค้าระหว่างแม่น้ำชีและแม่น้ำมูลสามารถเดินทางต่อไปยังโขงและลาวได้อีกทั้งยังอยู่ใกล้กับทุ่งกุลาร้องไห้พื้นที่กว้างใหญ่ที่แม้จะทุรกันดารแต่เป็นเส้นทางอพยพและการค้าของผู้คนหลากหลายชาติพันธุ์วัฒนธรรมและความเชื่อเมืองยโสธรกลายเป็นแหล่งรวมวัฒนธรรมจากลาวเขมรและสยามประเพณีบุญบั้งไฟซึ่งมีรากจากความเชื่อเรื่องแถนและฝนฟ้าได้รับการสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันกลายเป็นเอกลักษณ์สำคัญที่สะท้อนการพึ่งพาธรรมชาติและความหวังของผู้คนในเมืองเรื่องเล่าพื้นบ้านคนเฒ่าคนแก่เล่าว่าครั้งหนึ่งเมื่อมีการขุดสระน้ำใหญ่กลางเมืองได้พบหินแกะสลักโบราณที่เชื่อกันว่าเป็นร่องรอยของเมืองเก่าบางก็เชื่อว่าบริเวณนี้เคยเป็นเขตศักดิ์สิทธิ์ของผีแถนมาก่อนเป็นเหตุผลทำให้เมืองยโสธรเจริญรุ่งเรืองเพราะตั้งอยู่บนแผ่นดินที่มีพลังคุ้มครองสรุปเมืองยโสธรเมืองแห่งรากเหง้าและการเปลี่ยนผ่านการก่อตั้งเมืองยโสธรคือผลรวมของการอพยพการตั้งถิ่นฐานและการจัดระเบียบอำนาจในภูมิภาคท่ามกลางความเชื่อและประเพณีที่ยังคงสืบทอดมาแม้โลกจะเปลี่ยนไปเพียงใดเมืองยโสธรยังเป็นร่องรอยมีชีวิตที่บอกเล่าเรื่องราวการต่อสู้ความหวังและการสร้างรากฐานใหม่ของผู้คนการเปลี่ยนชื่อเมืองไม่ใช่แค่คำแต่คือตราประทับทางอำนาจเมื่อพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าพระราชทานนามแก่หมู่บ้านหรือชุมชนเล็กๆชื่อนั้นไม่ได้เป็นเพียงคำเรียกมันคือเครื่องหมายรับรองความชอบธรรมทางการเมืองการผูกสัมพันธ์เชื่อมโยงกับราชสำนักและเป็นสัญญาณเริ่มต้นของการเปลี่ยนผ่านจากชุมชนท้องถิ่นสู่เมืองที่มีบทบาทกำกับดูแลพื้นที่รอบข้างภูมิหลังทางการเมืองทำไมรัชกาลจึงต้องพระราชทานนามในบริบทศตวรรษต้นรัตนโกสินทร์ปลายกรุงธนบุรีต้นกรุงรัตนโกสินทร์ระเบียบอำนาจของสยามต้องการเสถียรภาพชายแดนและการรวมอำนาจผ่านระบบมณฑลเมืองที่ผูกพันต่อราชสำนักการพระราชทานนามนันบรศักดิ์แก่หัวหน้าในภาคตะวันออกเฉียงเหนือจึงทำหน้าที่ทั้งให้สิทธิบริหารจัดการและเรียกร้องความจงรักภักดีเป็นการยืนยันว่าเมืองนี้อยู่ภายใต้สยามแต่ยังคงให้ฐานอำนาจท้องถิ่นดำรงอยู่เจ้าเมืองกับการยกระดับตำแหน่งความหมายของพระราชทานนามการพระราชทานนามแก่ชุมชนมักมาพร้อมกับการแต่งตั้งหัวหน้าให้เป็นพระยาพระหรือเจ้าพระยาหรือยศเฉพาะเช่นกรณีเจ้าสิงห์ที่ได้บรรดาศักดิ์และชื่อว่าพระสุนทรราชวงศาตามบันทึกท้องถิ่นผลทางปฏิบัติหัวหน้าจะมีอำนาจจัดเก็บภาษีจัดตั้งกองกำลังท้องถิ่นดูแลคดีความและมีหน้าที่ส่งคนหรือทรัพยากรให้รัฐเมื่อถูกเรียกพิธีการพระราชทานชื่อสัญลักษณ์และฉากสำคัญการส่งพระราชสารหรือตาโดยผู้แทนข้าราชบริพารมายังชุมชนการประกาศชื่อใหม่ต่อหน้าชุมชนสัญลักษณ์ของชื่ออธิบายความหมายของคำว่ายศสุนทรยศฐานันดรบวกสุนทรงามคำประเสริฐถึงชื่อที่สื่อว่าราชสำนักประทานเกียรติยศและศีลธรรมให้เมืองผลกระทบเชิงสังคมวัฒนธรรมและเชิงเศรษฐกิจการได้ชื่อเมืองเท่ากับแรงจูงใจให้การลงทุนวัดซ่อมแซมปรับปรุงเจดีย์สร้างถนนเล็กๆและการผูกโยงกับเครือข่ายการค้าชื่อทำให้ประชากรมีความรู้สึกมีตัวตนในบริบทอาณาจักรก่อให้เกิดประเพณีใหม่ๆที่ประกอบขึ้นเพื่อแสดงความจงรักภักดีเช่นงานบุญประจำเมืองการก่อพระธาตุเป็นต้นด้านการปกครองระเบียบการจัดเก็บการส่งคนเข้าราชการท้องถิ่นระบบค่าส่วยภาษีเปลี่ยนโฉมตำนานท้องถิ่นและคำบอกเล่าหลังการเปลี่ยนชื่อชาวบ้านมักมีเรื่องเล่าเชิงสัญลักษณ์ oral history ที่ผูกกับเหตุการณ์สำคัญเช่นการค้นพบหินแกะสลักหรือพระพุทธรูปเมื่อขุดสระหรือเรื่องของการปรากฏของนิมิต
หรือฝนตกหลังการประกาศตำนานเหล่านี้ทำหน้าที่แปลงเหตุการณ์ทางการเมืองเป็นเรื่องของโชคชะตาและความศักดิ์สิทธิ์ของแผ่นดินเจ้าเมืองยโสธรผู้ปกครองชายแดนแห่งลุ่มน้ำชีรากฐานของอำนาจท้องถิ่นในโลกโบราณก่อนการรวมศูนย์ของสยามชุมชนใหญ่เล็กต่างต้องการผู้นำที่ไม่เพียงแค่เป็นหัวหน้าทางการปกครองแต่ยังต้องเป็นศูนย์รวมทางจิตวิญญาณของชุมชนยโสธรก็เช่นกันการถือกำเนิดของเจ้าเมืองยโสธรจึงไม่ใช่เพียงตำแหน่งแต่คือเส้นเลือดสำคัญที่เชื่อมโยงผู้คนกับราชสำนักตำนานผู้ก่อตั้งพระรอพระตาและเชื้อสายผู้นำตามตำนานท้องถิ่นการอพยพของพระวอและพระตาจากล้านช้างได้นำผู้คนเข้ามาปักหลักที่ลุ่มน้ำชีและเป็นต้นรากของผู้นำกลุ่มแรกๆในดินแดนยโสธรเจ้าเมืองรุ่นหลังๆจึงสืบทอดบทบาทจากเครือญาติหรือได้รับแต่งตั้งโดยราชสำนักกรุงสยามการสถาปนาเมืองและบทบาทเชิงการเมืองเมื่อกรุงธนบุรีและต่อมาในรัตนโกสินทร์ตอนต้นราชสำนักต้องการควบคุมหัวเมืองลาวฝั่งตะวันออกเพื่อความมั่นคงพระเจ้าตากสินและต่อมาในรัชกาลที่1จึงโปรดเกล้าให้ชุมชนบ้านสิงถาได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นเมืองยศสุนทรและแต่งตั้งเจ้าเมืองขึ้นบริหารเจ้าเมืองยโสธรจึงมีบทบาทผู้ดูแลชายแดนผู้เก็บสวยผู้ส่งกำลังพลผู้เป็นหูตาของราชสำนักเจ้าเมืองกับบทบาทในวิถีชีวิตประชาชนเจ้าเมืองไม่ได้มีอำนาจทางการเมืองเพียงอย่างเดียวแต่ยังเป็นผู้จัดสมดุลในสังคมเช่นการชี้ขาดข้อพิพาทที่ดินการจัดการน้ำเพื่อการเกษตรการคุ้มครองพิธีกรรมสำคัญเช่นบุญบั้งไฟการนับถือผีฟ้าผีแถนความท้าทายและการแย่งชิงอำนาจในประวัติศาสตร์เจ้าเมืองยโสธรมักต้องเผชิญแรงกดดันทั้งจากภัยสงครามชายแดนและการแย่งชิงอำนาจจากหูเมืองใกล้เคียงเช่นกรณีความขัดแย้งกับเมืองอุบลราชธานีหรือการเกณฑ์แรงงานที่ก่อให้เกิดการต่อต้านการเป็นเจ้าเมืองจึงเปรียบเหมือนการเดินบนคมดาบระหว่างการรักษาผลประโยชน์ของราชสำนักและความเป็นอยู่ของประชาชนเจ้าเมืองในฐานะผู้สร้างความทรงจำหลายตำนานท้องถิ่นเช่นการขุดสระศักดิ์สิทธิ์หรือการพบหินแกะสลักโบราณมักผูกเข้ากับชื่อเจ้าเมืองในยุคนั้นเพื่อสร้างเกียรติประวัติและบารมีเจ้าเมืองจึงเป็นทั้งผู้นำการเมืองและผู้สถาปนาความศักดิ์สิทธิ์ของแผ่นดินพระมหากรุณาธิคุณและการเปลี่ยนชื่อจากเมืองยศสุนทรกลายมาเป็นเมืองยโสธรการเปลี่ยนชื่อสะท้อนถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงรับรองฐานะของเมืองนี้ในฐานะหัวเมืองสำคัญของอีสานใต้เป็นการสถาปนาความมั่นคงให้กับเจ้าเมืองและประชาชนบทสรุปเงาของเจ้าเมืองในปัจจุบันแม้ปัจจุบันระบบเจ้าเมืองจะหายไปแต่ร่องรอยของอำนาจเหล่านั้นยังคงอยู่ในความทรงจำชุมชนวัดที่สร้างโดยเจ้าเมืองยังคงเป็นศูนย์กลางพิธีกรรมและชื่อยโสธรที่พระราชทานไว้ก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจของผู้คนเรื่องเล่าชาวบ้านและตำนานพื้นถิ่นเมืองยโสธรตำนานเป็นสายลมแห่งความทรงจำในสังคมเกษตรกรรมสมัยก่อนเรื่องเล่าพื้นถิ่นมิได้เป็นเพียงนิทานสำหรับเด็กแต่เป็นกลไกสร้างอัตลักษณ์ชุมชนและเป็นตัวกลางในการสืบทอดประวัติศาสตร์ปรัชญาและค่านิยมให้คนรุ่นหลังตำนานผู้ก่อตั้งเมืองพระวอและพระตาชาวบ้านเล่าว่าพระวอและพระตาเป็นผู้พาผู้คนอพยพจากล้านช้างมาปักหลักริมลุ่มน้ำชีพื้นที่ที่เลือกนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์เพราะเคยมีนิมิตฝนตกและลมพัดร่มเย็นตำนานยังเล่าว่าพระวอและพระตาใช้ไผ่และเชือกวัดแนวหมู่บ้านแล้วพบจุดศักดิ์สิทธิ์ตรงกลางทุ่งจึงตั้งเป็นศูนย์กลางชุมชนเรื่องผีฟ้าผีแถนและความเชื่อเกี่ยวกับธรรมชาติชาวบ้านสมัยก่อนเชื่อในผีฟ้าผีแถนเป็นผู้คุ้มครองฟ้าฝนนาตำนานเล่าว่าหากไม่ทำพิธีบูชาผีแถนฝนจะแล้งนาไม่งอกและมีโรคระบาด
พิธีบุญบั้งไฟเกิดจากเรื่องเล่าเหล่านี้ผูกโยงความเชื่อโบราณเข้ากับกิจกรรมชุมชนเรื่องเล่าเกี่ยวกับหินศักดิ์สิทธิ์และวัตถุโบราณมีตำนานเล่าว่าเมื่อขุดสระหรือทำคูน้ำมักพบหินแกะสลักหรือเครื่องมือหินโบราณชาวบ้านเชื่อว่าเป็นร่องรอยของบรรพชนหรือผีผู้รักษาแผ่นดินเรื่องนี้ทำหน้าที่ทั้งเป็นการเชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบันและสร้างความศรัทธาในพื้นที่ตำนานความกล้าหาญและวีรกรรมท้องถิ่นชาวบ้านเล่าถึงการปกป้องหมู่บ้านจากโจรหรือการรุกรานของหัวเมืองใกล้เคียงตำนานนี้กลายเป็นคติสอนใจให้ชุมชนยึดมั่นความสามัคคีและความรับผิดชอบต่อแผ่นดินเรื่องเล่ามักถูกสอดแทรกในพิธีท้องถิ่นงานบุญหรือการละเล่นพื้นบ้านบทบาทของเรื่องเล่าในยุคปัจจุบันแม้โลกจะเปลี่ยนแต่ชาวบ้านยังเล่าตำนานเหล่านี้ให้เด็กฟังเพื่อสืบทอดความภูมิใจในรากเหง้าและวัฒนธรรมท้องถิ่นเรื่องเล่าบางเรื่องถูกบันทึกเป็นนิทานท้องถิ่นหนังสือหรือใช้เป็นแรงบันดาลใจงานศิลปะและเทศกาลสรุปเรื่องเล่าชาวบ้านและตำนานพื้นถิ่นเมืองยโสธรเป็นเส้นใยแห่งความทรงจำที่เชื่อมอดีตกับปัจจุบันทั้งสะท้อนความศรัทธาความกล้าหาญวิถีชีวิตและภูมิปัญญาชาวบ้านพญาคันคากหรือพญาคางคกตำนานพื้นถิ่นและความเชื่อในเมืองยโสธรตำนานที่สะท้อนวัฒนธรรมเรื่องเล่าพญาคันคากเป็นตำนานพื้นบ้านอีสานที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นผ่านคำบอกเล่านิทานพื้นบ้านและพิธีกรรมประจำท้องถิ่นเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เทพยายเด็กแต่เป็นสัญลักษณ์ของความฉลาดความอดทนและการเปลี่ยนแปลงเนื้อเรื่องหลักในตำนานเจ้าชายถูกคำสาปกลายเป็นคางคกและต้องใช้ความเฉลียวฉลาดและความเมตตาเพื่อผ่านอุปสรรคและพิชิตใจผู้คนตำนานนี้สอนว่าแม้รูปลักษณ์ภายนอกจะดูด้อยค่าแต่ความดีและความฉลาดสามารถเปลี่ยนชะตาได้ตำนานกับสิ่งแวดล้อมโบราณเรื่องพญาคันคากมักเกิดในบึงหนองน้ำหรือแม่น้ำเล็กๆซึ่งเป็นแหล่งน้ำสำคัญของชาวบ้านสิ่งแวดล้อมเหล่านี้สะท้อนวิถีชีวิตเกษตรกรพื้นบ้านทั้งการจับปลาการทำนาและการประกอบพิธีกรรมความเชื่อและบทบาททางพิธีกรรมบางหมู่บ้านใช้เรื่องพญาคางคกเป็นสัญลักษณ์ในพิธีเรียกฝนหรือผูกกับบุญบั้งไฟเพราะคางคกถือเป็นสัตว์นำฝนเรื่องเล่าจึงกลายเป็นรากฐานของความเชื่อทางธรรมชาติและวัฒนธรรมของชาวนาอีสานพญาคางคกกับคติสอนใจตำนานพญาคางคกเน้นความอดทนความฉลาดและความเมตตาบทเรียนเหล่านี้สอดแทรกอยู่ในการอบรมเด็กการละเล่นพื้นบ้านและพิธีประจำปีสื่อถึงวิธีที่ชาวบ้านใช้เรื่องเล่าเป็นเครื่องมือสร้างจริยธรรมและความสามัคคีบทบาทของเรื่องเล่าในปัจจุบันเรื่องพญาคางคกยังถูกบันทึกเป็นนิทานพื้นบ้านหนังสือและเทศกาลประจำปีเป็นสัญลักษณ์เชื่อมอดีตกับปัจจุบันทำให้เด็กๆยังคงเรียนรู้รากเหง้าวัฒนธรรมอีสานสรุปตำนานพญาคางคกเป็นสะพานเชื่อมระหว่างอดีตปัจจุบันของเมืองยโสธรทั้งในแง่วิถีชีวิตธรรมชาติความเชื่อและคติสอนใจพระธาตุยโสธรศูนย์กลางศรัทธาและวัฒนธรรมพระธาตุศูนย์รวมจิตใจชาวบ้านพระธาตุยโสธรถูกยกย่องเป็นศูนย์กลางศรัทธาและวัฒนธรรมของชาวยโสธรทั้งในอดีตและปัจจุบันเป็นจุดรวมกิจกรรมบุญประจำปีงานเทศกาลและพิธีกรรมทางพุทธศาสนานอกจากนี้ยังเป็นสัญลักษณ์ของเอกลักษณ์เมืองยโสธรสะท้อนความเชื่อและภูมิปัญญาท้องถิ่น
ประวัติศาสตร์และการก่อสร้าง พระธาตุยโสธรมีรากฐานทางประวัติศาสตร์ลึกซึ้งสันนิษฐานว่าสร้างตั้งแต่สมัยขอมหรือช่วงราชวงศ์สยามอีสานยุคแรกผู้สร้างพระธาตุเป็นทั้งเจ้าเมืองผู้มีศรัทธาและช่างฝีมือท้องถิ่นวัสดุและรูปแบบสถาปัตยกรรมสะท้อนความผสมผสานศิลปะล้านช้างและขอมศิลปกรรมและสัญลักษณ์พระธาตุมีลวดลายแกะสลักอ่อนช้อยเช่นลายกนกกรอบประตูและลวดลายสิงห์นาคสะท้อนความเชื่อในจักรวาลตามพุทธศาสนาและพุทธศิลป์อีสานเป็นแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาและเทคนิคช่างฝีมือโบราณพิธีกรรมและเทศกาลสำคัญงานประเพณีบุญพระธาตุจัดทุกปีมีขบวนแห่การทำบุญตักบาตรและจุดธูปเทียนถวายชาวบ้านเชื่อว่าการมากราบสักการะพระธาตุจะได้รับพรและรักษาความผาสุกของชุมชนเรื่องเล่าพื้นบ้านและตำนานเล่าว่าพระธาตุยโสธรสร้างขึ้นเพื่อบรรจุพระธาตุของพระพุทธเจ้าเรื่องเล่าเหล่านี้ถูกสืบทอดปากต่อปากและใช้เป็นแรงบันดาลใจงานศิลปกรรมเพลงพื้นบ้านและนิทานท้องถิ่นบทบาทในปัจจุบันพระธาตุยังคงเป็นศูนย์กลางชุมชนและสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมชาวบ้านจัดกิจกรรมรักษาและฟื้นฟูวัดทำพิธีบุญและสอนลูกหลานเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และศิลปวัฒนธรรมสรุปพระธาตุยโสธรไม่ใช่เพียงสิ่งก่อสร้างศักดิ์สิทธิ์แต่เป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมและวิถีชีวิตชาวยโสธรทั้งในอดีตและปัจจุบันการผสมผสานศิลปกรรมพิธีกรรมเรื่องเล่าพื้นบ้านและภูมิปัญญาช่างฝีมือทำให้พระธาตุเป็นสัญลักษณ์ของรากเหง้าวัฒนธรรมอีสานวัฒนธรรมและศาสนาเมืองยโสธรรากเหง้าแห่งความเชื่อวัฒนธรรมเป็นรากฐานของสังคมเมืองยโสธรตั้งอยู่บนลุ่มน้ำชีพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติและทรัพยากรน้ำซึ่งเอื้อให้เกิดชุมชนเกษตรกรรมวิถีชีวิตชาวบ้านและการรวมกลุ่มทางศาสนาวัฒนธรรมจึงไม่ใช่เพียงพิธีกรรมแต่เป็นเครื่องมือสร้างความสามัคคีและความมั่นคงของสังคมวัดและศาสนสถานศูนย์กลางชีวิตชุมชนวัดในเมืองยโสธรสมัยก่อนไม่เพียงเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมแต่ยังเป็นศูนย์กลางการศึกษาการชุมนุมและการบริหารท้องถิ่นพระภิกษุและผู้นำศาสนาเป็นผู้ให้คำปรึกษาแก่เจ้าเมืองและชาวบ้านวัดยังเป็นที่เก็บเอกสารโบราณเช่นจดหมายเหตุและบันทึกพิธีกรรมประเพณีพื้นบ้านการผสมผสานศาสนาและวัฒนธรรมพื้นบ้านบุญบั้งไฟบุญเดือน3บุญข้าวจี่เป็นตัวอย่างพิธีกรรมเกษตรกรรมที่ผสานศาสนาและความเชื่อพื้นบ้านเรื่องเล่าพื้นถิ่นและผีฟ้าผีแถนมักถูกสอดแทรกในพิธีเหล่านี้เพื่อสื่อสารความเคารพต่อธรรมชาติและความเชื่อโบราณศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมสัญลักษณ์วัฒนธรรมเจดีย์ปรางพระพุทธรูปและสถาปัตยกรรมไม้ลายแกะสลักสะท้อนรสนิยมความเชื่อและอัตลักษณ์ของชุมชนเครื่องมือหินโบราณและวัตถุศักดิ์สิทธิ์ที่ขุดพบบ่งบอกถึงพิธีกรรมและความเชื่อในอดีตเรื่องเล่าชาวบ้านและตำนานศักดิ์สิทธิ์เรื่องราวของพญาคางคกพระวพระตาและตำนานผีฟ้าผีแถนช่วยสอนคติและค่านิยมตำนานเหล่านี้ยังถูกใช้ในเทศกาลประจำปีเพื่อสร้างความผูกพันระหว่างชุมชนกับแผ่นดินศาสนาและการศึกษาวัดเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ทั้งด้านศาสนาและภาษาพระสงฆ์ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับประเพณีปฏิทินเกษตรกรรมและคติธรรมเป็นการสร้างชุมชนที่เข้มแข็งด้วยความรู้และศรัทธาบทสรุปวัฒนธรรมและศาสนา
เป็นหัวใจของเมืองยโสธรเติบโตบนความสัมพันธ์ระหว่างธรรมชาติ ศาสนา และวัฒนธรรมชาวบ้าน การสืบทอดประเพณี ตำนาน และพิธีกรรมทำให้เมืองนี้ยังคงมีเอกลักษณ์และรากเหง้าทางวัฒนธรรม จนถึงปัจจุบัน